ดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีเมนูหนึ่งที่เป็นแบบพรีเมียมนะคะชื่อ Nutella Cheesecake Brownie นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบเมนูชีสเค้กค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นชีสเค้กที่ผสมกับนูเทลล่าค่ะแล้วก็มีความอร่อยเป็นชั้นเลเยอร์ของตัวบราวนี่ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนู Nutella Cheesecake Brownie ครีมชีสนูเทลล่าวิปครีมน้ำตาลทรายดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์ช็อกโกแลตชิพช็อกโกแลตเฟรกค่ะส่วนผสมที่เป็นตัวฐานบราวนี่นะคะแป้งขนมปังผงโกโก้ไข่ไก่น้ำตาลเนยจืดช็อกโกแลตชิพกลิ่นวานิลาเกลือโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของเมนู Nutella Cheesecake Brownie กันค่ะก็เดี๋ยวนิมจะเริ่มทำในส่วนของตัว Brownie ก่อนนะคะอันดับแรกค่ะก็จะใช้ในส่วนของเนยค่ะวันนี้ก็จะเป็นเนยจืดนะคะใส่ลงไปนี่ยังใช้เนยที่ยังค่อนข้างแข็งตัวอยู่นะคะไม่ใช้เนยที่มันละลายแล้วนะคะใส่ลงไปวันนี้ก็ใช้เป็นหัวตีลูกใบไม้นะคะเพื่อตีเนยค่ะก็ตีให้เข้ากันค่ะใช้ความเร็วประมาณปานกลางค่ะและตอนนี้นะคะเนยก็มีความเหมือนละลายตัวเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะนิมก็จะทยอยแบ่งใส่น้ำตาลประมาณ3รอบนะคะรอบแรกก่อนแล้วก็ตีพอเข้ากันค่ะตอนนี้นะคะเนยกับน้ำตาลก็พอเข้ากันแล้วนะคะจะเริ่มจากการใส่ไข่นะคะก็จะใส่ไข่ทีละฟองค่ะฟองหรือ2 ฟองก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าใส่ทีเดียวหมดเลยนี่นิมจะเริ่มใส่1 ฟองก่อนแล้วก็ตีพอเข้ากันค่ะแล้วก็ใส่ฟองที่2ต่อได้เลยนะคะพอเริ่มเข้ากันนะคะก็ใส่ฟองที่3ต่อได้เลยค่ะแล้วก็4ค่ะจากนั้นนะคะก็ปาดให้เข้ากันค่ะมันจะมีที่ติดขอบๆนะคะบางทีเราตีแล้วมันกระเด็นขึ้นมาเราก็ต้องปาดลงให้หมดนะคะไม่งั้นส่วนผสมจะเข้ากันไม่ดีค่ะมันก็จะปาดให้มันลงมาอยู่ด้วยกันนะคะจากขอบขั้นตอนนี้จริงๆถ้าเกิดทำปริมาณไม่เยอะมากใช้มือตีก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงในแง่ของการตีเนยให้เข้ากับน้ำตาลนะคะตอนนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดลงไปนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะนิมร่อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ได้เลยนะคะเริ่มจากตัวแป้งก่อนนะคะที่เลือกใช้แป้งขนมปังเพราะว่าเขาจะมีความแบบหนึบๆมากกว่านะคะมากกว่าแป้งทั่วไปมันจะมีแป้งเค้กแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะเลือกใช้เป็นแป้งขนมปังใส่ลงไปได้เลยนะคะทั้งหมดก็ต้องใช้สปีดเบาก่อนนะคะเพราะว่าในส่วนของแป้งเนี่ยมันจะฟุ้งขึ้นมานะคะพอเริ่มเข้ากันค่ะก็ตีให้แรงขึ้นนิดนึงค่ะตอนนี้แป้งก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะใส่ส่วนผสมส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดพอเริ่มเข้ากันก็ปรับแรงขึ้นได้เลยค่ะ ต
ค่ะนี้ก็เป็นวิธีการเทลงในถาดนะคะเพื่อเตรียมอบนะคะก็ใส่เขาลงไปเลยตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะก็เพื่อเพิ่มความสวยงามและกรุบกรอบนะคะเราจะโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำตัวนี้นะคะไปใส่เตาอบค่ะใช้ไฟบนล่างพัดลมนะคะที่180องศาค่ะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเอาละค่ะคราวนี้นะคะแล้วก็ระหว่างที่เราพักบราวนี่ไว้ค่ะเราก็จะมาทำในส่วนของครีมชีสค่ะก็คือตัวนูเทลล่าชีสนั่นเองนะคะอันดับแรกเลยค่ะนิ่มก็จะตีครีมชีสก่อนนะคะให้มันขึ้นฟูนะคะใส่เข้าลงไปค่ะเราจะตีเขาสักพักให้เขาเหมือนเนียนเข้ากันก่อนนะคะแล้วเราค่อยเติมน้ำตาลค่ะก็ใช้ความเร็วประมาณปานกลางค่ะตอนนี้พอมันเริ่มเนียนแล้วนะคะเราจะใส่น้ำตาลค่ะขอลองใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนิ่มก็จะใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปค่ะทั้งหมดเลยนะคะโอเคแล้วก็ตีต่อจนเขาเข้ากันดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิ่มจะพักไว้ค่ะแล้วก็มาตีส่วนของวิปปิ้งครีมกันค่ะคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตีวิปครีมนะคะแล้วก็ใส่วิปครีมลงไปค่ะเพื่อจะตีวิปครีมควรจะเย็นเสมอนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีแล้วมันจะไม่เซ็ตตัวเท่าที่ควรนะคะมันจะตั้งยอดไม่สวยค่ะก็ใช้ความเร็วปานกลางนะคะตีจนตั้งยอดค่ะตอนนี้นะคะก็ตัววิปครีมตั้งยอดเรียบร้อยเดี๋ยวนิ้มเปิดให้ดูว่ามันประมาณไหนเนาะค่ะก็ได้ประมาณนี้ค่ะเป็นตั้งยอดแข็งเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะตีต่อนะคะโดยใส่นูเทลล่าลงไปนะคะโอเคสำหรับนูเทลล่าก็อย่างที่บอกนะคะก็คือต้องให้เขาเหมือนเหลวๆนิดนึงนะคะไม่งั้นจะตีเข้ากันยากนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิมจะใส่ในส่วนของครีมชีสที่เราตีไว้นะคะใส่เขาลงไปตีให้เขาเข้ากันนะคะทำเยอะไปโอเคส่วนที่2เราค่อยๆเหมือนตีไปเรื่อยๆให้เขาคนเข้ากันไปเรื่อยๆค่ะแต่ห้ามนานนะคะค่ะที่3แล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะใส่ไปทั้งหมดเลย
สูตรนี้ก็จะมีความเหมือนหอมของตัวนูเทลล่ากับครีมชีสพร้อมๆกันเลยนะคะถ้าใครกลัวว่ามันจะเซตตัวช้าจริงสูตรนี้ใส่เจลาตินก็ได้นะคะก็จะช่วยเรื่องการเซตตัวของเนยที่ดีขึ้นค่ะดีต่อเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็เนื้อเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาใส่พิมพ์ซึ่งฐานตัวที่เป็นตัวบราวนี่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะและนี้นะคะนิมก็ได้ทำการตัดตัวบราวนี่ให้เข้ากับพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแพ็กสติกแผ่นใสคือเราจะใส่ลงไปเพื่อช่วยทำให้เหมือนเวลาเราใส่มูสค่ะมันจะเนียนนะคะแล้วก็แกะพิมพ์ง่ายด้วยเราก็ตัดให้พอดีกับตัวถาดของเรานะคะใส่ลงไปทั้ง4มุมเลยเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นค่ะก็อันนี้ก็เป็นตัวมูสตัวครีมชีสนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะก็ใส่เขาลงไปค่ะก็พยายามไปขอบๆก่อนนะคะไม่งั้นมันจะไม่สวยนะคะพยายามแบบยิงขอบก่อนไม่งั้นตัวขอบเขาจะเป็นรูอะค่ะเวลาเราทำเสร็จอะค่ะก็ใส่ขอบก่อนให้ขอบแน่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะสมมติถ้าเราแบบเกินมาอย่างนี้ใช่ไหมคะดูให้ระนาบเดียวกันนะคะจากนั้นค่ะเราก็ใช้ตัวช็อกโกแลตชิพที่เรามีนะคะตกแต่งได้เลยแล้วนำไปเซตตัวมันก็จะใช้ช็อกโกแลต2ประเภทนะคะสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆหลังจากนี้นะคะก็เราจะนำตัวถาดตัวนี้ค่ะไปแช่ช่องแข็งนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็พอเซตตัวจริงๆเราสามารถเอาตัวเหมือนคล้ายๆช็อกโกแลตมาราดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนเสิร์ฟค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนของนูเทลล่าชีสเค้กนะคะที่เอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะนิ่มแช่ไว้ประมาณ 20-25 นาทีหรือว่าอาจจะแช่ข้ามคืนไปเลยก็ได้เพื่อให้เขาเซตตัวดีมันจะแกะออกจากพิมพ์ง่ายนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลนะคะที่นิ่มละลายไมโครเวฟค่ะประมาณ20 วินาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาราดแต่งเขาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้มีสีสันของตัวช็อกโกแลตนิดนึงนะคะก็ราดลงไปเลยแบบที่ชอบเป็นเส้นๆนะคะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าอยากได้ความลวดลายขนาดไหนนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตัวเค้กตัวนี้นะคะต้องแช่เย็นเสมอนะคะเวลาทานหรือว่าก่อนเสิร์ฟนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้เมนูเก๋ๆแล้วก็รสชาติอร่อยตัวนี้อร่อยมากค่ะคอนเฟิร์มนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามที่เว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ